สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะพอดีว่าวันนี้นะคะวอร์มก็มีไปแฮงเอาท์กับเพื่อนนะคะตอนเย็นก็เลยกะว่าจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบวอร์มแต่งตัวหัวจรดเท้ายังไงนะคะวอร์มลงครีมบำรุงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะวอร์มก็จะมาใช้ BB ครีมนะคะของ Gino Bacche คือแบบว่าช่วงนี้ใช้แต่ตัวนี้นะเพราะว่าแบบไม่ได้มีเวลาไปในร้านเครื่องสำอางอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปดูว่ามีอะไรออกมาใหม่บ้างนะใช้ Beauty Blender นะคะมาลง BB ครีมตัวนี้เนาะช่วงนี้นะคะมองก็ทำงานหนักพอสมควรนะในปริญญาเอกเพราะว่าต้องแบบ supervise เด็กปริญญาโท2 คนนะคะเพราะเด็กปริญญาโทนะคะก็จะแบบมาช่วยวอร์มทำแลบด้วยนะแล้วก็จะมาทำในฟิลเดียวกันนั่นเองนะคะคือพูดง่ายๆมาช่วยวอร์มทำวิจัยนะใครไม่เคยติดตามวอร์มนะคะคือวอร์มเนี่ยเป็นเด็กปริญญาเอกนะคะตอนนี้เรียนอยู่ปี2นะคะแล้วก็คือปี2เนี่ยใกล้จบแล้วก็จะขึ้นปี3แล้วแหละกลืนกับผิวคือกลืนคือกลมกลืน ไม่ใช่กลืนกินนะคะกลมกลืนไปกับแบบผิวตัวนะคะวอร์มจะมาใช้คอนซีลเลอร์ของ CA นะคะมาลงตรงใต้ตานะก็มาลงตรงใต้ตาช่วงนี้นะคะแลบมันเวิร์กแล้วก็เลยแบบสดชื่นหน่อยแต่ว่าแบบพอแลบมันเวิร์กปั๊บนะก็มีงานอื่นมาให้ทำแบบเยอะแยะมากเลยคือแทนที่จะแบบงานน้อยลงก็งานเยอะขึ้นนะคะแบบเซ็งมากเลยนะต่อมานะคะวอมก็จะใช้ Gino Bacche นะคะ The Professional Makeup Powder Foundation นี่ตัวนี้ตัวโปรดของวอมนะคะคราวนี้นะคะวอมจะไม่ใช้ฟองน้ำแต่วอมจะใช้เป็นแปรง Real Technique นะคะมาวนเพราะแบบคือถ้าใช้ฟองน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยแบบเอาแป้งจากตรงขอบเท่าไหร่นะวอมก็เลยเอาแปรงนี้แล้วกันข้อดีของการใช้แปรงวนที่หน้านะก็คือแป้งส่วนเกินนะคะที่แบบติดอยู่บนแปรงนะหรือว่าแบบว่าลงไปตรงหน้านะมันก็จะแบบว่าออกมาแต่ว่าถ้าอยากได้ความปกปิดแบบแน่นหนาสุดๆนะก็ต้องใช้ฟองน้ำนะคะในการลงแป้งนะที่เขียนคิ้วเขาจะใช้ของ Anastasia Beverly Hills Dip Brow Pomade นะคะช่วงที่ผ่านมานะคะวอมจะชอบเขียนคิ้วแบบตรงๆไปเลยนะเขียนตามโครงรูปของคิ้ววอมเลยนะเพราะว่าคือแบบวอมมีความรู้สึกว่าคิ้ววอมเนี่ยมันไม่ได้แบบโก่งมากอะเป็นแบบคล้ายๆรูปคิ้วจริงจังช่วงนี้ชอบเขียนอย่างนี้ไม่รู้ว่าทำไมนะอาจจะเป็นเพราะว่าวอมฟังเพลงเกาหลีเยอะอะไรงี้ก็จะมาคอนทัวร์กันนะคะให้หน้าดูเป็นมิติมากขึ้นนะใช้ของ Too Faced นะคะคือเป็นในแบบ Special Collection นะคะจะมาคอนทัวร์ตรงบริเวณข้างๆจมูกนะแล้วช่วงนี้ที่ยุ่งๆเนี่ยเพราะว่าคืองานอย่างอื่นคือจริงๆมันก็เป็นงานเกี่ยวกับปริญญาเอกนี่แหละคือพอดีว่าวอร์มเนี่ยกำลังเตรียมตัวไปคอนเฟอเรนซ์ที่ออสเตรเลียนะคะคืออยากบอกว่าปีนี้เนี่ยแบบเหมือนประมาณว่าไปรอบโลกมากเลยรู้สึกว่าสภาพร่างกายแบบไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องทำนะเพราะว่าคือคอนเฟอเรนซ์นี้นะคะวอร์มก็จะไปพรีเซนต์งานของวอร์มเหมือนกันแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะวอร์มก็แบบเปื่อยอีกต่างหากคือเหมือนวอร์มมีความรู้สึกว่าวอร์มเนี่ยติดหวัดจากคริสนะคือตอนแรกเนี่ยคริสเป็นก่อนนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยคือเหมือนแฮงเอาท์กันบ่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยติดจากคริสมานะคะวันนี้ขอมาใช้แพลเลตที่แบบว่าถูกและดีกันดีกว่านะคะเราก็จะมาใช้ของ Ashley นะคะ Shimmer Brick Eyeshadow นะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะคือวอร์มซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละวอร์มก็จะมาใช้นะคะ3 สีนี้เลยนะลงให้มันทั่วทั้งตาแบบฟุ้งๆนะคะลงนี้เลยนะง่ายๆนะคะก็จะเป็นแบบโทนนูดๆเนาะวันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใช้แปรงหัวเล็กนะมาแอพพลายตรงขอบตาล่างก็จะออกมาประมาณนี้นะคะแบบว่าเป็นโทนที่แบบตานูดๆเนาะจากนั้นนะคะก็จะมาใช้แปรงหัวแบบนี้นะที่เป็นแบบหัวกลมๆจะมาใช้สีมุกนะคะที่อยู่บนแพลเลตนะจะมาลงตรงกลางเปลือกตานะคะตรงที่แบบว่าส่วนใหญ่เนี่ยแสงมันสะท้อนมาโดนก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ตาแบบมันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะสำหรับที่กรีดตานะคะวอมก็จะมาใช้ของ Dior Eyeliner นะคะจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะไม่ได้กรีดตามานานมากเลยไม่รู้จะเป็นยังไงนะเขียนตรงขอบตาข้างนอกก่อนนะ น
เราก็จะมาเขียนหางตากันตรงหางตานะคะวอมก็จะแบบเปิดตานะจะได้รู้ว่าเขียนไปทางไหนนะตรงหางนะคะวอมก็จะเอาแบบลากมาเชื่อมต่อกันนะแบบสามเหลี่ยมแล้วก็จะดัดขนตากันนะคะด้วย Gino Macri จะปัดขนตากันโดยใช้ตัวโปรดตัวเดิมของวอม Maybelline Angel Push Up Mascara ตอนนี้นะคะก็แบบเข้าช่วงแบบโหมดรูทีนเดิมนะที่แบบว่ามีวันเสาร์อาทิตย์แค่วันเดียวค่ะว่าแบบวอมอยากจะได้แบบ Data ให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าแบบวอมกลัวว่าปี3เนี่ยจะแบบทำแลบไม่ทันอะไรเงี้ยเพราะว่ามีรุ่นพี่หลายคนที่ทำปริญญาเอกนะคะแล้วเหมือนแบบตอนช่วงปีสุดท้ายมันต้องแบบรีบทำอะไรเงี้ยก็บางคนก็แบบถ้าทำแลบไม่เสร็จอ่ะก็จะต้องทำไปจนถึงปี4เลยนะคะคือวอมแบบกลัวมากนะเสาร์อาทิตย์ก็เลยแบบพยายามไปทำแลบให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนใหญ่นะคะพอมาสคาร่าแห้งเลยเนี่ยวอมจะชอบใช้ที่ดัดขนตานะมาดัดขนตาอีกทีหนึ่งนะเพื่อที่จะแบบจะได้งอนสวยนะคะขนตาก็จะออกแบบดูเรียงสวยกว่าเดิมนะทุกคนโอเคคงจะขอไปติดขนตาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าอยากให้ลุคนี้เนี่ยแบบเป็นสไตล์แบบขนตาแบบฟริ้งฟริ้งฟุ้งฟิ้งออกมานะให้มันแมทช์กับอายไลเนอร์ที่วอมทาไปนะคะเดี๋ยววอมขอตัวแป๊บนึงแล้วกลับมานะคะขนตาฟุ้งแบบสะใจมากเลยนะคะเพื่อนๆคิดว่าขนตาปลอมที่วอมใช้นะคะก็มาจาก The Book of Beauty นะคะ Eyelashes อยากบอกว่าเป็นขนตาที่แบบเบอร์ฟุ้งฟิ้งมากนะชอบมากเลยไฮไลท์หัวตานิดนึงนะด้วยสีมุกที่วอมลงไปเมื่อกี้นะส่วนแก้มนะคะวอมก็จะมาใช้ของซุปเปอร์มัมนะคะบัชชิ่งบลัชในเบอร์สีโปรดของวอมก็คือ California Poppy ก็จะเป็นสีพีชแบบโทนส้มเลยนะคะให้แบบละเลื่อตรงแก้มนะส่วนปากนะคะวอมก็จะใช้ของ Jordana นะคะ Sweet Cream Matte Liquid Lip Lacquer ในสีทีรามิสุนะคะวอมจะไม่ใช้เยอะมากนะวอมจะใช้แบบแตะเอานะคะแล้วก็เอานิ้วเบลนด์เอานะแล้วก็จะใช้แป้งนะคะมาตบๆหน่อยนะตัวแบบพี่วอมวนแป้งเนี่ยวอมอยากได้เอฟเฟกต์ที่มันแบบว่าเสียบซีดๆด้านนอกแล้วก็แดงๆด้านในนั่นเองนะคะเติมด้านในนิดนึงนะจะได้แบบเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะคะคืออยากได้แบบเป็นปากแบบสไตล์เบลอๆเนาะไฮไลท์นะคะวงก็จะมาใช้ของ MUA นะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเรียบร้อยนะคะลุคนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบสไตล์ขนตาเต็มปากแบบฟุ้งๆสำหรับเสื้อนะคะวงก็จะมาใส่นี่ตัวนี้เป็นสไตล์แบบครอปท็อปนะคะมีปกคอด้วยนะคะนิดๆแบบเป็นสไตล์ยุค 90s แล้วก็กับกางเกงสกินนี่จีนนะคะเราจะมาดูกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะเอาท์ฟิตนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะก็จะเป็นแบบครอปท็อปนะแล้วก็มีใส่เป็นกางเกงยีนนะง่ายๆแบบสไตล์แบบชิลๆอะไรเงี้ยท็อปอันนี้นะคะวอร์มได้มาจากชีนนะส่วนอ c เซสซอรี่นะคะวอร์มใส่นาฬิกาของ Daniel Wellington แล้วก็กับกำไลของเขาด้วยนะคะที่ออกมาใหม่นะคะถ้าใครดูวิดีโออันที่แล้วนะคะวอร์มได้ฟีเจอริ่ง Daniel Wellington Classic Bracelet นะคะถ้าใครอยากได้ส่วนลดนะคะ 15% เนี่ยก็สามารถใช้โค้ดของวอร์มได้นะคะก็คือวอร์ม1นะคะในเว็บไซต์ของ Daniel Wellington นะคะ www.danielwellington.com สามารถใช้ได้เลยนะคะคือวอร์มนะคะสำหรับลุคนี้นะคะวอร์มไม่ได้ทำอะไรกับผมนะเพราะว่าวอร์มมีเชื้อดัดผมอยู่แล้วนะคะก็เลยคิดว่ามันออกมาแบบเป็นสไตล์เซอร์ๆดีคือตอนนี้นะคะก็เข้าฤดูฟอลแล้วนะคะแจ็คเก็ตที่วอร์มใส่เนี่ยก็จะเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้นะเป็นแจ็คเก็ตของ Topshop ลุคก็จะออกมาแบบประมาณนี้นะแบบเท่ๆหน่อยสำหรับลุคนี้นะคะวอร์มใส่รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวนะแบบชิลๆอะไรอย่างนี้รองเท้านี้นะคะก็มาจาก Skechers นะคะที่วอร์มเลือก Skechers เนี่ยเพราะว่ามันใส่แล้วแบบใส่สบายนุ่มดีนะคะแล้ววอร์มก็ชอบลูกเล่นของรองเท้านี้ด้วยนะคือบางคนบอกว่ามันไม่สวยนะแต่วอร์มคิดว่ามันโอเคนะเรียบง่ายดีนี่ก็เป็นลุคนะคะแบบในกระจกนะ
เอาล่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอวันนี้นะคะถ้าใครชอบวิดีโอ Get Ready with me อันนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็สามารถคอมเมนต์ถามอะไรมาได้เลยนะคะถ้าใครอยากติดตามวอร์มนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะทุกคนเดี๋ยววอร์มต้องรีบไปหาเพื่อนๆแหละบ๊ายบาย